คุกเข่าชอบมากชอบมากชอบมากเผื่อบางคนไม่ทราบอันนี้เป็นเก็บความรู้ในรอบเช้าคือพี่มุกเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าแบบเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนื้อคู่ประตูถัดไปเชื่อว่าแฟนๆจะได้ดูใช่ไหมฮะจะบอกว่าแบบมันทำให้พี่เอกคิดถึงวันนี้เราจะมาคุยกันกว่าจะได้บทนี้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ข่าวว่าที่อยู่ในห้องแคส6 ชั่วโมงกว่าจะได้ถูกไหมกว่าจะได้เต้นมาคีนเป็นน้ำโมใช่ก็เหมือนที่หนูเล่าในรอบที่แล้วใช่ไหมคะคือหนูไปแบบ blank head สุดๆแบบไม่รู้เลยว่าจะรับบทอะไรจะเจออะไรในวันนั้นหนูก็เตรียมเหมือนเราไป casting ทั่วไปค่ะเตรียมโชว์ความสามารถสักหนึ่งก็เตรียมร้องเพลงเตรียมร้องเพลงไปใช่เตรียมมโนโลกจากอินเทอร์เน็ตสักหนึ่งใช่ค่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ค่ะแล้วได้ข่าวว่ารอบแรกได้ยินแล้วแต่อันนี้คือได้ยินครั้งนึงก็ตกใจได้ตอนที่แบบแคสมีบทมาให้วางอยู่สามเล่มปึกเนี่ยมันคืออะไรอ่ะกว่าจะได้บทนี้มา6 ชั่วโมง3อันนี้คือแล้วได้หมดเลยคือที่เขาบอกว่าหนูใช้เวลานานแค่ไหนก็ได้คุณพระใช่แต่ว่าหนูต้องทำให้ได้หนูกับแม่ได้นะฮะเรียกว่า6 ชั่วโมงนั้นมันทำให้ลูกของเรามีภาพยนตร์เรื่องแรกในวันนี้นะรอบที่2ด้วยแต่รอบที่2หนูไปหาพี่มุกแบบข้อเท้าหักค่ะคุณพระถึงว่าทำไมพี่มุกบอกว่าแบบกว่าจะเป็นเธอได้อะมันขาดอะไรมาเยอะมากถูกไหมถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นแบบอยากบอกอะไรกับตัวเองตอนที่นั่งอยู่ในห้องแคสตอนที่แคสเก่งมากที่สู้แล้วไม่ยอมแพ้พออีกเรื่องนึงน่ารักใจคือต้องตัดผมสั้นคืออะไรทำไมแล้วแบบทำใจทำไมเราพี่เพิ่งรู้อีกเรื่องนึงคือมันถ่ายทำมันขนาดกันไปกับตอนที่แบบซีรีส์เลยถูกไหมเล่าไทม์ไลน์ที่ฟังคือตอนที่พี่มุกบอกหนูว่าต้องตัดผมนะหนูก็คือมีแค่ครั้งเดียวที่หนูตัดผมก็คือตอนที่หนูเรียนที่วัฒนาครั้งเดียวเลยใช่แล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ไปอังกฤษแล้วหนูก็คีบยาวเลยแล้วบอกเลยว่าจะไม่ตัดผมอีกแน่ๆยาวหลายปีใช่แต่พอเป็นหนังก็แบบได้ค่ะได้แต่จริงๆพอเราดูแบบนี้เราเข้าใจว่าทำไมเราต้องผมสั้นแบบนี้ทำการบ้านตัวละครยังไงครับนับโมมีความแบบเป็นเด็กที่รู้สึกว่าแบบเราไม่รู้เราสังเกตไหมแต่เป็นเด็กที่แบบเหมือนที่มุกบอกว่าดีไซน์ว่าให้เป็นลูกแม่แต่ความจริงก็มีความกบฏแม่สายตาก็มีความกบฏแม่แล้วก็ดูแบบดูจะรักแม่มากแต่ความจริงแล้วดูเป็นห่วงพ่อที่สุดอะไรอย่างนี้มันตีกันยังไงอ่ะจะทำกันว่ายังไงครับตองคือจริงๆอ่ะตั้งแต่วันแรกที่หนูเห็นบทอ่ะคิดว่านโมอ่ะเป็นลูกพ่อใช่จริงๆอ่ะหนูคิดแล้วว่าต้องเป็นลูกพ่อนโมนี่ลูกพ่อมากหนูก็เลยตอนเล่นก็เอาอินเนอร์ตรงนั้นตามที่คิดไม่รู้ว่าจะคิดยังไงแต่ครูก็สุดท้ายก็เห็นด้วยนะใช่แล้วหนูก็มองว่าการบ้านที่ให้ทำก็คือช่วงเวิร์กช็อปมีไปทำการบ้านเยอะมากค่ะเช่นแบบการให้ดูหนัง3 เรื่องเขียนไดอารี่กลับมาค่ะทุกวันมีเรื่องนึงชื่อว่าจูโน่พี่โน่เขาบอกให้ไปเอาเขาตอนแรกหนูห่างไกลจากนโมมากๆในเชิง attitude everything เลยค่ะเนาะนะฮะและวันนี้เราจะได้มาลุ้นลึกเบื้องหลังว่าในกองเขาสนุกสนานแค่ไหนเพราะว่าได้ทำงานกับพี่ชมพู่พี่ซันนี่นักแสดงเก่งๆเยอะมากเมาคนเหล่านั้นได้ฟังหน่อยสิจริงๆทุกคนน่ารักค่ะคือเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมมือกับพี่เขาเรียกว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกเก่งมากสุดจำได้ไหมสุดมันจะมีเรื่องราววันแบบว่า first impression เราดูข่าวเราเห็นข่าวเป็นซุปตาร์เงี้ยแต่วันหนึ่งเราต้องไปเล่นเป็นลูกข่าวหรือเอาต้องแค่ไปเวิร์กช็อปอะในห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยมีกระจกเธอวันนั้นเป็นยังไงล่ะสั่งไหมที่เจอพี่ซันนี่เจอพี่ชมพู่วันแรกที่เจอพี่ซันนี่ก็คือหนูวิ่งมาจากกองแก้วผมยาวแล้วก็ใส่ชุดสีชมพูถ่ายซีรีส์ถ่ายซีรีส์เสร็จวิ่งไปแป๊บนึงเลยวิ่งกลับมาคุณรักก่อนเขาก็น้ำโมทำไมน้ำโมหวานจังใช่แล้วคือแบบก็มีการ improvise กันเยอะมากเช่นเซตซีนาริโอแบบ
วันนี้เบกกี้ต้องปลุกพ่อให้ไปโรงเรียนทำไงนี่ก็พ่อคะไปโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็no แค่ พอ นั้น เมา ถึงกับแบบอย่างเงี้ยใช่ทำได้เหรอ อันนี้พี่สันนีพี่ชมพู่ล่ะจ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงบ้างมาให้ฟังหน่อยสิ น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะ หนูเจอพี่ชมพูแล้วก็แบบเป็นฟิลเลยทำแอคทิวิตี้แม่ลูกค่ะ เช่นแบบทำอาหารด้วยกันแต่ไม่ได้ทำจริงนะคะเป็นซีนาริโอช็อปเฉยๆแล้วก็เป็นการถ้าสมมติว่าเข้าข้างแม่ทำไงแต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเข้าข้างพ่อตลอดที่มุกเราให้ฟังอยู่ถูกไหมเหมือนสุดท้ายแบบเราเหมือนเป็นลูกแม่ แต่พี่ที่มาถือว่าคือสุดท้ายเราก็ดูเป็นลูกพ่อนะอีกตัวละครหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงพี่ป๋อมแปม น่ารักมาก ยายเป็นไงบ้างยาย น่ารักเป็นคนที่น่าจะ break the ice ได้ เพราะว่าเราเป็น introvert มาลงตัวอยู่ด้วยกัน 3 คนนี้โทษ ใช่แล้วพี่ป๋อมแปมก็จะเป็น exercise แบบถ้ามีจดหมายแล้วมันมีความลับของเราเราต้องแยกมาให้ได้ทำไงก็คือจะขี่คอกันแล้วค่ะหรอเธอขี่คอยายเลยหรอเกือบแล้วแต่ว่ามุกบอกว่าดีนะที่มันไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าความสัมพันธ์ของ2 คนนี้มันต้องเป็นแบบนั้นพี่มุกล่ะผู้กำกับจะบอกว่าพี่มุกนี่ก็คือความจริงแล้วคือคนที่มีพระเดชพระคุณที่ขอบคุณเนาะที่แบบว่าเรื่องลูกลงไปเอาเป็นว่าถ้าพี่มุกดูอยู่อ่ะตบมือพี่มุกค่ะก็ถ่ายฉากอยู่อีกเรื่องไหมคะนะเชื่อว่าคือเอาจริงๆตอนแรกพี่คิดว่าแบบพี่ยังไม่เคยดูนี่คือครั้งแรกเราพี่อยากคิดว่าอ๋อก็น่าจะออกมาประมาณนึงอะไรอย่างนี้เธอคือเส้นหลักเสียงเธอคือเสียงแรกในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไหนอะคือเสียงแรกคือเสียงของเบกกี้พี่ตอนแรกว่าอ๋ออาจจะรับเชิญอาจจะมาสร้างสีสันไม่เลยเธอคือเส้นหลักแล้วเธอโหเก่งมากออกมามันก็ต้องเวิร์กช็อปค่ะ เสียงแรก มันคือเสียงแรกของหนังเรื่องนี้คือคนจะขำหรือไม่ขำมันก็อยู่ที่ตรงนี้คือดราม่าก็จะมีหลายสีอยู่แต่ว่าก็เหมือนกันเราก็อยากดึงดูดคนให้ถึงกับร้องไห้ได้ไม่ต้องดึงดูดเลยจ้ะเราไห้กันแล้วนะจ๊ะโกก็เราเข้าใจได้ปกติแล้วเวลาเราทำอีเวนต์กันเนาะแฟนคลับดอกเนี้ยคือจะคืนเฮฮาตะโกนสนุกกระโดดแต่จะบอกว่าพี่เข้าใจพี่แค่ทำพิธีกรพี่ยังเหนื่อยเลยนะคะหนังจบปุ๊บไม่ถึง30 วินะคะน้องเดินออกมาด้วยการร้องเพลงแบบสดใสกูเพิ่งร้องไห้ไปแบบอารมณ์ไม่ทันแล้วพอเราร้องเพลงเสร็จอีสไปก็ขึ้นมาแบบป๊อปมืออะไรอย่างเงี้ยให้เช็คน้ำตาก่อนให้เช็คน้ำตาก่อนไม่แน่ใจนะว่าหนุ่มๆแบบว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้านบนเนี่ยเช็คน้ำตาหรือยังจริงๆตอนหนูนั่งอยู่ข้างหลังที่เขาขำกันแรงมากๆแต่ว่าตอนหนูออกคือร้องไห้เหรอจะบอกคือช็อตที่แบบพี่ชมพู่แบบหยิบปืนมาหรือว่าโถหูด้านหลังคือแบบพังหูมากคงต้องถามฟีดแบ็กในไอดอลแฟคทอรี่เนี่ยก็ไม่ได้อยากรู้ใครไปมากกว่าพี่พีเป็นไงบ้างพี่พีแบบมีฟีดแบ็กไงบ้างตอนที่ดูได้ฟังดูกี่รอบแล้วรอบที่2ค่ะฟีดแบ็กรอบแรกเป็นไงจ๊ะที่เขาบอกที่เลิกขำที่ก็ร้องไห้ไปตามเรื่องที่บอกว่าเก่งมากๆเก่งกว่าที่คิดแล้วก็ภูมิใจจะบอกว่าช่วงสองจะพูดก็ให้ลองกับไอ้ลูกน้ำถ้าใครอยู่ในโซนบนน่าจะได้ยินเสียงตื่นจากไอรอนแฟคทอรี่นะคะอีกเรื่องที่ต้องคุยปรับมูดอารมณ์กันนิดนึงนะคะโมดนี้ก็จะเป็นโมดแบบว่าวันแรกวันกาลารอบแรกถามไปแล้วแต่ถามพี่โมรอบเนี้ยก็คงต้องถามเธอตอนนี้เขาเอาดอกไม้มาให้อ่ะเขาพูดว่าอะไรหรอแก๊สนะคะขอเอาเสียงนี้นะแก๊สนะคะดีใจไหม
มีบุคคลสำคัญพ่อคือคนที่แบบเราแบบมาอยู่ในวันสำคัญของเรา น่ารักค่ะคือจริงๆแค่ได้มาดูกับพี่แฟนคลับหรือพี่ในค่ายหรือครอบครัวเรา คือมันแบบมันใจฟูเราได้ดูผลงานที่เราตั้งใจมากๆของทุกคนที่รักเราแล้วเรารักเขานะคะแม้ว่าจะผมสั้นก็ยังมาใจได้อยู่เนาะแล้วแม่จะเอาไปเล่นอ่ะก่อนที่เราจะไปในพาร์ทสุดท้ายของอีกเรื่องหนึ่งตอนจบเป็นปลายเปิดมาครอบครัวเราก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมจะกลับมารักเหมือนเดิมไหมหรือว่าแม่อาจจะแบบอยากอยู่คนเดียวแล้วอยากจะรักตัวเองอยากจะไปอยู่บาหลีเป็นเราคิดว่าถ้าเราเป็นคุณแม่เราจะลองเลิกหรือกลับไปคบ อันนี้เราเซอร์ไพรส์ได้แล้ว ใช่แล้วจ้ะอันนี้เราสปอยล์ไปแล้วจ้ะพอพี่ดูแล้วพี่ไม่ห้ามเธอแล้วพี่จะลองให้อีกรอบ หนูอ่ะเลิก ถ้าเป็นเมตตาเราจะเลิก เป็นเด็ก เป็นเด็กเหมือนเดินไทยหรือเปล่าเหมือนเดินไทยหรือเปล่าวะอย่าทำพลาดในความสำคัญนี้อย่าได้พลาดอย่าได้พลาดบอกกันแบบตรงๆจะได้มีความรู้สึกดีตรงเดิมอยู่คือเที่ยวไม่กลับไปโผล่ออก หนูมองว่าโอเคจริงๆมันต้องมอง situation ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วเอาหน้าใส่กันแต่จากที่หนูดูจากของเขาอะค่ะ เอาหน้าพี่น้ำไปก่อนเลยนะ เยอะมาก เอาหน้าพี่น้ำไปก่อน คือ พี่น้ำไม่รอนเลยพี่น้ำนั่งอยู่เดียว แต่ who's to know that one day เขาจะไม่กลับมาเป็นอย่างนั้นใช่แล้วก็หนูว่าเมตตาคนได้ไปใช้ชีวิตของตัวเองเริ่มใหม่ดีสตาร์ตัวเองใช่ก็เลยI don't know meet new people ก็ได้ move on self love most important ลูกสาวโตแล้วนะคะไอเลิฟมากแล้วที่บอกว่าเรื่องของรอยสักก็คือไปรีเลทในนี้ด้วยเลยนะเรื่องแต่ไม่ได้เหมือนในหนังเนาะที่คือน้องคนที่เล่นเบกกี้อีกทีนึงก็คือแบบเฮ้ยเก่งเหมือนกันนะ ใช่คือจริงๆรอยสักอะมันมี significant กับเรื่องมากๆมันเป็น turning point ของนโมที่ ใช่ไหมครับ เริ่มเปลี่ยนพอค่ะ นะครับ แบบไม่สปอยค่ะเผื่อยังไม่มีใครดู เธออยู่ในโรงมีข่าวว่าเราดูกันหมดแล้วเลย ได้เหรอ ข่าวว่าเราดูกันหมดแล้วฉันไม่ได้แต่วิดีโอคือเป็นที่นะคะ ตอนที่เขาหยอกกันมาที่หลัง แต่ว่าเมื่อกี้ตอนดูหนังก็อยากไปไม่ได้ใครถ่ายรูปถ่ายวิดีโอน้องก็ขอร้องนะคะว่าเล่นทำนะคะในวันนี้นะคะเราเพื่อนพี่น้องก็มากันเยอะแยะนะคะเอาเป็นว่านะคะเราอยากจะเชิญพี่น้องมาร่วมยินดีกับคุณซึ่งวันนี้อยู่กันเยอะมากๆเลยนะคะก่อนอื่นเลยเอาเป็นว่าขออนุญาตเชิญนะคะเบกกี้ค่ะเราได้ไปหยอกเราได้เชิญผู้ใหญ่ไงเราได้เชิญเพื่อนให้เพื่อนมาให้เพื่อนไปกินได้ไหม ที่ฉันดูไง ก็คือแบบเบกกี้เธออะไรอยู่ตรงนี้ก่อนก็เลยก็บอกว่าฉันเบกกี้มันไม่ ก็คือเป็นลำดับของแม่อยู่นะคะขออนุญาตเชิญนะคะคุณเซนซุกค่ะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องค่ะ ลูกชาย เชิญค่ะและนี่นะคะพี่เซนค่ะคุยหน่อยสิคนนี้เขายังไงเก่งขนาดไหนดูไปอะไรเนี่ย จริงเก่งมากจริงดีใจกับน้องครับผมก็ได้ครับเฮ้ยน้องแบบจะไหวไหมน้องก็คุยกับน้องบอกว่าไม่เป็นไรค่ะสู้ขนาดตอนช่วงที่แบบน้องแบบเจ็บขาช่วงหนึ่งนะใส่เฟือกด้วย ที่ต้องไปหาพี่ปุ๊กใช่ไหมที่น้องเล่า ใช่ครับบอกเลยว่าน้องพยายามมากตั้งแต่ที่แบบวันกองเนี่ยน้องพยายามเซฟน้องให้น้องแบบว่าขยับตัวน้อยที่สุด อย่าได้แบบร่างกายผิดอีกใช่ครับเซฟน้องให้แบบว่าแบบน้องแบบว่าขาแบบเรียกว่าไม่ให้กระทบกระเทือนแม้แต่เข้ามาเสริมแบบว่า
จริง เฮ้ยจริงเหรอ เขาก็ถามน้องได้พยายามขอเสียงน้องก็ถามว่าไหวไหมลูกชอบน้องบอกไม่เป็นไรค่ะสู้จริงๆแบบยินดีกับน้องรู้สึกว่าดีใจกับน้องครับที่วันนี้เราได้เห็นความสำเร็จครั้งหนึ่งของน้องได้เห็นน้องแฟนๆทุกคนได้เห็นว่าแบบน้องตัวเล็กๆคนนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่จริงๆแล้วพลังเขาและหัวใจของเขาใหญ่มากโอ้โห เก่งมาก สั้นๆเดี๋ยวเวลาจะเลยให้นิดเดียวรู้สึกยังไงแสดงความยินดีวันที่ไปยื่นดอกไม้อยากจะมีนิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็ยินดีค่ะยินดีที่เป็นหนังเรื่องแรกของน้องยินดีด้วยในความสำเร็จค่ะ เดี๋ยววันนั้นที่เอาดอกไม้ไปให้ยิ้มยังไงนะเธอยิ้มให้น้อยยังไงเธอยิ้มให้น้อยยังไงน่ารักเท่ๆเอามาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเนาะ นานสักเท่าไรไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหมว่าฉันเฉยก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคยทุกอย่างจะดูเหมือนฝันตั้งแต่เราได้พบกันเธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องแม้เวลาจะพ้นไปนานสักเท่าไรไม่ ให้ เคย ฝากผลงานเรื่องนี้สักหน่อยนะฮะขอฝากผลงานเรื่องนี้สักหน่อยว่าทำไมต้องมาดูเดี๋ยวภาพยนตร์เสร็จตรงกลางค่ะ เท่าไหร่นะ เก่งที่สุดเลย ก่อนอื่นอยากบอกว่าขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจจริงๆที่ซัพพอร์ตมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ครอบครัวเราเติบโตตัวอะไรเติบโตขึ้นเยอะมากๆหนู appreciate ทุกซัพพอร์ตจริงๆแม้ว่าจะเป็น anything เช่นข้อความให้กำลังใจหรือการมาหาหรือการส่ง any project ต่างๆมาหรือว่าแค่นั่นแหละการมาหาวันนี้คือใจฟูมากๆหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบ fill out a whole cinema ได้ โอ้ยคือหลังจากพวกเขาคืออะไรพวกเขาเนี่ยพวกเขาเดียว จะอยู่ข้างๆทุกคนเสมอนะคะหนูขอฝากเรื่องแรกที่หนูตั้งใจสุดหัวใจกับทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะรักนะคะรักพี่นาย ที่ขออนุญาตให้ภาพนี้เป็นความทรงจำเหมือนกับที่คุณสติมีนั่นคือเราจะถ่ายรูปกับทุกๆคน ก็เพราะว่าเธอน่ารั